สวัสดีครับคุณผู้ชมร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วครับคุณผู้ชมทุกคนร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วครับวันนี้มาชิมเมนูลวกจิ้มนะครับคุณผู้ชมเมนูลวกจิ้มนะครับเมนูกับแก้มครับคุณผู้ชมเมนูลวกจิ้มครับมีกุ้งปูหอยครับคุณผู้ชมแล้วก็มีหูหมูด้วยนะครับหูหมูต้มครับลวกก็ได้ต้มก็ได้นะครับคุณผู้ชมน้ำจิ้มก็ยั่วๆนะครับคุณผู้ชมน้ำจิ้มยั่วๆเลยครับคุณผู้ชมน่าชิมไหมครับมาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีลูกชุบด้วยนะครับขนมฝักบัวโบราณครับคุณผู้ชมผลไม้ก็มาทั้งไร่ครับแล้วก็มีไส้กรอกย่างด้วยครับไส้กรอกย่างน่ากินไหมครับเดี๋ยวจะคีบเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะคุณผู้ชมกินไหมครับคุณผู้ชมหอยนาครับคุณผู้ชมหอยนาหอยนาหอยนาชิมด้วยกันนะครับหูหมูครับคุณผู้ชมกรุบกรุบกรอบกรอบครับหูหมูจิ้มน้ำลายแตกแล้วครับคุณผู้ชมน้ำลายแตกแล้วครับน้ำลายแตกแล้วกุ้งนะคะกุ้งลวกครับคุณผู้ชมกุ้งลวกครับปูครับปูครับปูม้าครับคุณผู้ชมปูม้านี่หอยแมลงภู่ครับคุณผู้ชมหอยแมลงภู่ชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมทุกคนชิมด้วยกันนะครับน่าชิมไหมครับคุณผู้ชมไส้กรอกย่างนะครับคุณผู้ชมไส้กรอกย่าง
นไหมครับคุณผู้ชมน่ากินไหมครับชิมด้วยกันนะครับหอยแมลงภู่ชิมมาทานด้วยกันนะครับชิมมาทานด้วยกันนะครับกินไหมครับคุณผู้ชมโอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำลายแตกแล้วคุณผู้ชมน่ากินมากน้ำลายแตกแล้วครับคุณผู้ชมกินไหมครับแตกแล้วคุณผู้ชมครับก่อนอื่นขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนขอฝากติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านแล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมทุกคนขอขอบคุณมากๆเลยครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับคุณผู้ชมเข้ามาทักทายกันได้นะครับคุณผู้ชมขอตัวไปชิมก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่เจอคลิปใหม่นะครับบายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับบาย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 